สวัสดีครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่11นะครับเราจะมาคุยเรื่องการทำ Windows Server 2022ให้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งการทำเว็บเซิร์ฟเวอร์บน Windows Server นั้นนะครับก็คือ Internet Information Service หรือเรียกว่า IaaS นะครับซึ่ง IaaS เองจะรองรับเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม Microsoft จริงๆแล้วแพลตฟอร์มอื่นๆก็สามารถที่จะรองรับได้นะครับอย่างเช่นไม่ว่าคุณจะเอาไปรัน PHP คุณจะเอาไปรันคอมไพเลอร์อย่างอื่นที่ไม่ได้เฉพาะเกินไปและมีไลบรารีหรือDLL ไฟล์หรือปลั๊กอินที่สามารถทำงานร่วมกับ IIS Web Server ได้อันนั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับแต่หลักๆแน่นอนว่าสาย Microsoft สาย .NET อะไรต่างๆเนี่ยการใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับกับแอปพลิเคชันที่พัฒนาสาย .NET ก็ต้องเป็น Microsoft IIS อยู่แล้วนะครับดังนั้นทำยังไงมีหลักการอย่างไรก็ในคลิปนี้จะมาเล่าให้พวกเราฟังแน่นอนว่าในการพาทำนะครับจะเป็นแลบเลยนะครับโดยอันนี้คือ lab diagram นะครับเดิมทีเรามีนะครับ DC เรามีไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับครั้งที่แล้วนะครับเราทำในส่วนของ DHCP นะครับผมก็จำลองให้ดูว่าถ้าจะเอา DHCP มาเพิ่มคุณควรจะทำอย่างไรนะครับอันนั้นก็ไปดูใน EP ที่10นะครับแล้วก็มีไฟล์แชร์ใช่ไหมทีนี้โทษทีอันนี้ไม่ใช่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะอันนี้ต้องเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์โรคือเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้โลนะครับคือเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือแอปเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะครับดังนั้นในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่จะเป็นเครื่องที่เป็นทำหน้าที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะถ้าเป็นไปได้นะครับเราไปดูแลระบบให้กับองค์กรเรานะครับเราก็ควรจะแยกเว็บเซิร์ฟเวอร์ออกมาจากโลอื่นๆเลยนะทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเพื่อที่จะการจัดการเรื่อง performance ได้ดีกว่าอันที่2ก็คือไม่ควรจะเอาบริการนี้ไปยึดติดกับไฟล์เซิร์ฟเวอร์หรืออะไรพวกนี้ยกเว้นนะครับคุณไม่มีทางเลือกอย่างเช่นฮาร์ดแวร์คุณก็มีจำกัดเซิร์ฟเวอร์คุณก็มีจำกัดนะครับดังนั้นพออะไรที่มันจำกัดคุณจะถูกบังคับให้เซิร์ฟเวอร์เดียวรับผิดชอบหลายๆโลคำแนะนำของพี่รักแนะนำให้ทำอย่างนั้นไหมแน่นอนว่าคุณไม่มีทางเลือกนะครับหรือคุณไม่มองว่าจะดีไซน์อะไรได้บ้างต่างหากหรือเปล่านะครับดังนั้นถ้าเราเอาทุกอย่างไปผูกมัดอยู่เครื่องเดียวนะครับบริการใดบริการหนึ่งต้องการที่จะรีสตาร์ทคุณมีหลายๆโลหมายความว่าทุกหน้าที่ทุกโลจะต้องถูกรีสตาร์ทเกิดอะไรขึ้นครับเกิดดาวน์ไทม์ยูเซอร์บริการอื่นๆจะได้รับผลกระทบด้วยในแง่ของ IT Service Management นั้นควรจะทำแบบนั้นหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ควรทำความรู้ที่พี่ลักษ์อยากจะบอกก็คือว่าอย่างลูกค้าองค์กรที่พี่ลักษ์ดูแลทั้งหมดนะครับใดๆก็ตามถ้าหากมีโลที่จะต้องให้บริการเฉพาะด้านต้องแยกเซิร์ฟเวอร์ออกไปนะครับเพื่อที่จะให้หนึ่งเลยคุณประโยชน์ด้าน workload ทำงานได้เต็มที่รองรับการใช้งานต่างๆเต็มที่นะครับการ troubleshooting เวลามันเกิดปัญหาด้านประสิทธิภาพเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหา troubleshooting ปัญหาได้ง่ายเข้าใจใช่ไหมครับนะเราจะได้รู้ว่าคอหัวของระบบมันเกิดจากหน้าที่ของเว็บเซิร์ฟเวอร์หน้าที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์หรือหน้าที่อะไรกันแน่แยกอย่างอิสระไปเลยนั่นคือ best practice ในการออกแบบระบบเช่นเดียวกันใน lab นี้ก็จะมีการแยกเว็บเซิร์ฟเวอร์ออกมานะครับควรจะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์1เว็บเซิร์ฟเวอร์2เว็บเซิร์ฟเวอร์3อันนี้ก็แล้วแต่ปริมาณแอปพลิเคชันในองค์กรของคุณนะครับซึ่งในหน้างานความเป็นจริงอย่างลูกค้าที่รักดูแลก็ต้องบอกว่าเขามี VM 50หรือเป็นร้อยเลยนะครับแอปพลิเคชันก็ยิ่งกระจายกันไปอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวนะดังนั้นเนี่ยนะครับเราจะมีเซิร์ฟเวอร์ชื่อ TA-web-serve 1นะครับ IP.84 join domain ด้วยนะหลักการคือ join domain ด้วยนะครับเราจะมาเริ่มกันเลยครับเริ่มต้นก็นะครับเข้า lab เรานะครับเข้า lab เรานะเครื่องเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ทำมานะครับนะที่เราเองเนี่ยได้ตั้งชื่อเข้ามานะครับ TA-web-serve 1.84 IP.84 นะครับพี่รักเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยยกเว้นลง Windows แล้วก็ลงเอเจนต์
ลง VMware 2 ไว้นะครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูเซิร์ฟเวอร์ IP address ก่อนนะครับ IP address ตอนนี้นะครับเครื่องนี้น่าจะได้รับ DHCP มานั่นแหละนะครับเนี่ย DHCP มาชี้ DNS server ถูกต้องแล้วนะครับเราสำหรับแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์โรต่างๆเราจะไม่ใช้แบบ Fix Dynamic IP นะ DHCP เราจะไม่ใช้นะครับดังนั้นก็ต้องมา Fix IP ให้เขา84นะครับมันออกเน็ตไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวงที่มันไม่อนุญาตให้ออกเน็ตแค่นั้นเองนะครับแค่เปลี่ยนวงเน็ตเบิร์กจริงก็ออกเน็ตได้นะตรงนี้DNS นะครับ DNS server ก็คือ AD ก็คือ80ใช่ไหมครับเรียบร้อยนะครับทีนี้ IP ของเราฟิกเรียบร้อยต่อมานะครับเรามาเช็คเรื่อง time zone นะครับ time zone นะก็ปรับเรื่องเวลาให้ถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ time zone บวก7ใช่ไหมครับโอเคนะครับ server name ก่อนที่จะ server name เราไป region นะ regional นะ region setting นะครับจริงๆเนี่ยเรามาเซตเรื่อง region ตรงนี้นะครับให้ตรงนี้เป็นไทยใช่ไหมนะทีเลื่อนลงมานะครับพยายามที่ทำให้ตัวเองนะครับเป็นคนที่เซตระบบให้เป็นสแตนดาร์ดได้อัตโนมัตินะครับเราใช้ไทยใช่ไหมครับตรงนี้โลเคลเราเป็นไทยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปติ๊กเบต้ายูนิโคดนะครับทำให้เกิดเออร์เลอร์ได้แล้วก็มีปัญหาต้องไปทำตรงนั้นนะครับยังไม่ต้องรีสตาร์ทแต่เปลี่ยนแล้วนะแต่ยังไม่ได้รีสตาร์ทนะครับเทคนิคก็คือยังไม่ต้องรีสตาร์ททีนี้ชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ta ขีด web serve erv 1ใช่ไหมครับแน่นอนว่าถึงขั้นตอนนี้ให้เราสามารถที่จะรีสตาร์ทเครื่องได้แล้วนะรีสตาร์ทเครื่องนี้ได้แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะตรงนี้ change นะครับ ta ขีด web serve 1นะครับเมื่อกี้ผมใส่ผิดที่นะครับเรียบร้อยใช่ไหมครับเราโค้ชไปมันจะให้รีควายรีบูตทีนี้แหละเราไม่มีทาร์กเลยนะแล้วก็รีควายรีบูตก็รีบูตเครื่องไปโอเคตอนนี้มาแล้วนะครับเข้าไปสเต็ปต่อมานะครับเวลาเราทำงานเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ภายใต้องค์กรเรามี Domain Controller มีบริการ Active Directory นะครับพวกเราอาจจะถามครับพี่รักครับจะต้องจอยโดเมนหรือเปล่าตอบแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยต้องจอยโดเมนภายใต้การจัดการระบบในองค์กรของเราเองเนี่ยเราจะต้องทำการจอยเซิร์ฟเวอร์ทุกเครื่องนะครับให้เป็นอยู่ภายใต้โดเมนคอนโทรลเลอร์ยกเว้นมันอาจจะมีระบบอื่นระบบเฉพาะที่เขาอาจจะไม่ได้รีควายที่จะจอยโดเมนและเป็นระบบที่เราเองเนี่ยไม่ได้คอนโทรล 100% อย่างเช่นสมมติองค์กรเรา implement ระบบ ERP เป็น SAP เป็นซอฟต์แวร์ตัวอื่นถ้าผู้ให้บริการที่มาติดตั้ง implementation ให้เขาไม่ได้รีควายตรงนี้ระบบเหล่านั้นอาจจะเป็นระบบเฉพาะที่แยกออกไปแต่ระบบที่เป็นระบบหลักภายในองค์กรของเราซึ่งไม่ใช่แอปพลิเคชันเฉพาะหรืออะไรก็ตามนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์นั่นนู่นนี่ต่างๆภายใต้การบริหารจัดการเราต้องจัดการให้อยู่ภายใต้โดเมนคอนโทรลเลอร์นะครับแต่อย่างที่เรียนพวกเราครับว่าเซิร์ฟเวอร์หรือแอปพลิเคชันทางธุรกิจจำนวนมหาศาลเลยนะรีควายการจอยโดเมนอยู่แล้วนะครับแทบจะมี requirement ว่าคุณจะต้องมี Active Directory ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นมีโอกาสที่จะเข้ามาจอยภายใต้ infrastructure ของ Domain Controller เราสูงนะครับ
เมื่อแอปพลิเคชันทางธุรกิจองค์กรขนาดใหญ่เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันทางธุรกิจมาจอยกับ Active Directory หมายความว่า Active Directory คือหัวใจสำคัญมันตายเดือดร้อนดังนั้นน่ะคุณเองจะต้องมีความรู้และความเข้าใจในการบริหารจัดการมันและรักษามันด้วยในขณะเดียวกันเมื่อมีทั้ง User จำนวนมหาศาลคอมพิวเตอร์จำนวนมหาศาลและบริการอื่นๆมาใช้ Active Directory ภายในองค์กรเราภายในระบบเราก็ต้องรู้ว่าจะต้องสเกลอัพมันยังไงจะต้องสเกลความสามารถในการให้บริการมันอย่างรวดเร็วที่จะทำได้เร็วเนี่ยทำอย่างไรนะโอเคนะครับทีนี้กลับมาที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ทำไงต่อครับก็ขั้นตอน join domain นะครับเราชี้ DNS server ถูกต้อง join domain ก็เป็นเรื่องง่ายมากนะครับ take adoptยกเว้นถ้าเขียนผิดนะอันนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะผิดนะครับพี่รักอาจจะพิมพ์เร็วไปหน่อย take adopt นะครับจอยโดเมนถ้าถูกต้องทุกอย่างดีมันจะจอยและเสร็จอย่างรวดเร็วนะครับก็รีสตาร์ทไปค่อนข้างที่จะบูตเร็วนะในหน้าจอนี้นะครับให้คุณล็อกอินเป็นแบบโดเมนคอนโทรลเลอร์ละใช้ name / administrator หรือ administrator at techadopt.co.th ก็ได้นะครับล็อกอินได้2แบบนะถ้าคุณจะสวิตช์มาแบบนี้ก็ล็อกอินด้วย admin domain เข้าไปเลยนะครับในแง่ของการจัดการแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์ในแง่ของการจัดการแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์สมมุติว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเรา best practice คือจะสังเกตว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัว User ที่สามารถที่จะเข้ามาจัดการเซิร์ฟเวอร์ได้จะชื่อว่า Administrator ใช่หรือไม่ครับถูกไหมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีเว็บเซิร์ฟเวอร์เยอะและ IT กายหรือคน IT ขององค์กรเราเยอะๆเราควรจะใช้ Administrator สำหรับทุกๆเซิร์ฟเวอร์ไหมคำตอบคือไม่ควรจะเราควรจะทำอย่างไรล่ะในการจัดการนะครับให้แอดมินเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ก็ให้นายกนะครับ Database Server ก็ให้ DBA ที่เป็นนายขอนะครับหรือคนที่รับผิดชอบอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็อีกนายคอทำยังไงหลักการก็คือนะครับสมมุติว่านะเรามี IT หลายๆคนอันนี้ผมล็อกอินโดเมนแอดมินเข้ามานะครับเพื่อที่ deploy วิธีการอีกอันนึงที่จะทำให้การจัดการเซิร์ฟเวอร์ที่ดีโดยไม่ใช้ administrator domain นะครับและไม่จำเป็นจะต้องให้ user ที่เป็นแอดมินของเซิร์ฟเวอร์แต่ละโลไฟล์เซิร์ฟเวอร์โลนะครับหรือเว็บเซิร์ฟเวอร์โลเนี่ยคนที่มาดูแลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโดเมนแอดมินทำไงวิธีการก็คือนะเดี๋ยวผมไปดูกันนะครับวิธีการก็คือให้เราทำการนะครับใช้ Server Manager หรือ Administrative Tool นี่แหละนะครับเรามาที่ Computer Management นะเรามาที่ Computer Management เครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มันจอยโดเมนอยู่แล้วถูกไหมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการให้แนวทางในการบริหารจัดการไปเลยนะครับให้เรามาที่ Local and Group มาที่ Group นะครับปกติ User ทุก User ที่สร้างขึ้นบน Active Directory จะมีหน้าที่เป็น User ธรรมดาเราสามารถกำหนด User ธรรมดาให้ทำนั่นโน่นนี่ได้เรียกว่าการ Delegation การ Delegate
ให้จอยโดเมนได้ให้ทำอะไรได้แต่สิทธิ์จะไม่เทียบเท่า Administrator ในทางกลับกันเราต้องการ assign ให้เว็บเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้คนที่ดูแลอาจจะเป็นสักคนหนึ่งนะครับผมก็เลยบอกว่าโอเคปกติแล้วนี่สิทธิ์ผมก็แอดนะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะไปที่แผนก IT สมมติเคสนี้นะครับTech Adopt เราต้องการให้นะครับฝ่าย IT ผมก็ฝ่ายนาวเลยผมต้องการให้ฝ่าย IT เนี่ยทั้ง3คนเนี่ยนะเข้ามาเป็นแอดมินของเครื่องนี้เข้ามาเป็นแอดมินของเครื่องนี้นะให้3คนเลยนะไม่เอาดีกว่ายกตัวอย่างเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ให้คุณณัฐพลเนี่ยกันทาร่าเนี่ยเป็น System Admin ผมก็เลยแอดเข้าไปเนี่ยนอกจาก Domain Admin แล้วณัฐพลจะมีสิทธิ์เป็นแอดมินบนเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยบน Active Directory User เขาก็คือ User ปกตินั่นแหละแต่บนเครื่องนี้เขามีสิทธิ์สูงสุดเลยนะครับคนอื่นถ้าจะล็อกอินนะครับก็ล็อกอินด้วย Administrator ไหมเราจะไม่ในการจัดการ User Password ของ Administrator อาจจะต้องเก็บไว้เป็น Password สูงสุดแต่ Server Database Server File Share คุณใช้วิธีการ assign ว่า Administrator สูงของเครื่องนี้คุณจะให้ใครดูแลอาจจะมีกี่คนถ้าเครื่องนี้มี2คนก็ให้2คนเวลามาบริหารจัดการเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ทำไงล็อกอินด้วย User และ Password ของตนเวลาคุณไปทำอะไรเซิร์ฟเวอร์ก็ตามมันจะมีล็อกใช่ไหมครับเราไป tracking event log ต่างๆได้ว่า User เนี่ย access server เวลากี่โมงเข้ามาทำอะไรถ้าคุณใช้ Administrator และ Administrator นะครับล็อกอินทุกเครื่องไปดูล็อกก็เห็นแอดมินทำนั่นโน่นนี่แต่ไม่รู้ว่าใครเข้ามาทำอะไรกับเซิร์ฟเวอร์นะครับวิธีการที่คุณ assign user นั้นๆให้กับเซิร์ฟเวอร์มันจะทำให้คุณเห็นล็อกเห็นอีเวนท์ที่เขาทำนะครับดังนั้นในแง่ของการเวลาคุณจะเชนคุณจะทำอะไรต่างๆนะครับกระบวนการหนึ่งที่เขาเอามาใช้ในการจัดการให้ระบบมันรันไปโดยจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องถูกแจ้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อนให้เขารับทราบและทำการตรวจสอบว่าไอ้เชงเนี้ยมีผลหรือมีเอฟเฟกต์หรือมีผลกระทบอะไรบ้างกับระบบไหมถ้าไม่มีเขาจะเช็คและอนุมัติเองเนี่ยณัฐพลก็มาทำงานพอทำงานเสร็จปุ๊บนะครับเกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าคนอื่นเขาก็รู้ณัฐพลก็รู้แต่ได้มีสตินะครับไม่ใช่ว่า Administrator ล็อกอินเข้ามาแอบทำไปปุ๊บพอมีปัญหาก็เงียบไม่รู้ว่าใครนะครับถ้าไม่ไป tracking จนกระทั่งว่าIP เครื่องนี้คือเครื่องของคุณนั่นแหละมันก็ไม่พูดอย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นปัญหามันจะไม่เกิดขึ้นโอเค ทีนี้เนี่ยพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะแทนที่ผมจะใช้ user administrator ใช่ไหมครับผมก็จะใช้ user นะณัฐพลเมื่อกี้นะณัฐพลนะครับสลับโปรไฟล์นี่นะขอสะกดชื่อกันนะ n ณัฐพลต้องเข้าไปโดเมนผมจำชื่อ user ไม่ได้เพราะนี่มันต้องล็อกอินใช่ไหมฮะนะฝ่าย IT นะครับเนี่ยณัฐพล property ดูหน่อย NATTAPON นะครับณัฐพล.ke ณัฐพล .ke NATTAPON NATTAPON.ke ดูพาสเวิร์ดน่าจะใช่ไหมโอเคนะครับคุณใส่พาสเวิร์ดถูกตอนนี้เราก็ล็อกอินเว็บเซิร์ฟเวอร์เข้ามาในฐานะ user ชื่อณัฐพล
ณัฐพลเป็นแอดมินสูงสุดของเว็บเซิร์ฟเวอร์นี้ทำอะไรได้ทุกอย่างบนเครื่องนี้นะครับคนอื่นไม่มีสิทธินะมีแค่ณัฐพลกับแอดมินแต่แอดมินแน่นอนว่าไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วคุณณัฐพลก็ไม่รู้ว่าพาสเวิร์ดของแอดมินคืออะไรก็ได้รับแอสไซน์มานี่แหละนะครับเวลาทุกอย่างถูกต้องนะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการ best practice ที่ให้พวกเราต้องเอาหลักการที่พี่ลักษณ์สอนไปใช้งานนะคุณมีเซิร์ฟเวอร์หลายๆเครื่องเซิร์ฟเวอร์แต่ละเครื่องนะครับไม่จำเป็นจะต้องให้ administrator จะต้องเป็นชื่อแอดมินล็อกอินเข้าไปคุณก็ไป assign ให้ admin group local ของเซิร์ฟเวอร์นั้นดึง user ที่อยู่บนโดเมนเข้ามาให้เป็นแอดมินนะครับแค่นี้เขาก็มีสิทธิ์สูงสุดในการที่จะบริหารจัดการเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นแล้วส่วนในเชิงแอปพลิเคชันนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้าคุณมีแอปพลิเคชันบนเซิร์ฟเวอร์นั้นๆหรือการติดตั้งอะไรบางอย่างถ้าต้องใช้ administrator ของโดเมนหรืออะไรเงี้ยอาจจะจำเป็นต้อง set up administrator ล็อกอินด้วย admin เข้าไปก่อน prepare set up ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อย add user เหล่านี้เข้ามาเป็น admin ภายหลังโดยที่ละ administrator ของ domain controller เอาไว้โอเคไหมครับระบบก็จะ secure มากขึ้นนะครับการจัดการจาก tracking คนที่เข้ามาจัดการระบบได้ง่ายขึ้นสำหรับเว็บเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับเว็บเซิร์ฟเวอร์เองนะครับมันเป็นโลนึงนะครับซึ่งอยู่บน Windows Server 2022 อยู่แล้วจะว่ากันไปก็เป็น Windows Server ตระกูล Windows Server ทุกตัวนะครับตั้งแต่ 2022 ลงไปแม้กระทั่ง 2008 R2 ก็มีเว็บเซิร์ฟเวอร์เราก็ใช้หลักการนี้เอาไปใช้งานได้เหมือนกันนะเราจะทำไงฮะทำเว็บเซิร์ฟเวอร์เช่นเดิมมาที่ add rows and features wizard นะครับทำไงต่อฮะ next นะครับ next นะครับตรวจสอบชื่อนะครับชื่อนี้นะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่ตรงนี้ครับเว็บเซิร์ฟเวอร์วงเล็บ IIS อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ทำการ add feature เข้าไป next นะครับ next เบื้องต้นโดย default มันก็จะมี .NET 4.8 ติดมาให้สำหรับ IIS เวอร์ชันนี้นะครับเนี่ย .NET Framework นะครับคุณจะอยากติดตั้งอะไรเพิ่มเข้าไป ASP.NET ไหม 3.5 ไหมฟีเจอร์บน IIS คุณสามารถติดตั้ง .NET ในเวอร์ชันที่มัน compatible กับ IIS Server ได้หลายเวอร์ชันนะครับติดตั้งเสร็จปุ๊บ IIS จะเห็นหลายๆเวอร์ชันนะครับเวลาคุณทำแอปพลิเคชันมันสามารถเลือกได้ว่า IIS Web Server เนี่ยคุณจะ compile กับ ASP.NET เวอร์ชันไหนมันเลือกได้นะครับนอกนั้นก็ยังไม่ต้องเลือกนะครับเลือกแค่นี้ก่อนนะก็ทำการติดตั้งนะครับอันนี้เป็น low service นะฮะอันนี้เป็น default นะครับ default web dev public นะครับคุณอยากรู้รายละเอียดลึกมากขึ้นคุณก็ไปลองดูนะครับตรงนี้ custom logging ก็เป็น tool อ่ะเนี่ย tool trade log request monitoring ลองติ๊กไปนะครับอยากรู้ต้องเรียนรู้นะครับตรงนี้นะครับ FTP server ก็อยู่ตรงนี้ผมคงไม่ได้ติ๊ก FTP server ให้พวกเราจะทำให้เว็บเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์สามารถใช้ FTP แต่หลักการความปลอดภัยก็คือว่าถ้าคุณไม่ต้องใช้บริการใดๆนอกจากเว็บเซิร์ฟเวอร์คุณไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเดี๋ยวจะกลายเป็นการเปิดช่องโหว่เข้าใจใช่ไหมนะครับ Security ก็แบบ default แบบนี้ไปก่อน default แบบนี้ไปก่อนนะครับเนี่ย default ไปก่อนนะคุณจะติ๊ก basic authent เขาอธิบาย offer strong browser compatibility หรือ Windows authent นะครับคุณติ๊กไปนะ IIS compatibility อันนี้แนะนำให้ติ๊กเลยนะครับ management tool เนี่ยพวกนี้มันจะมาด้วยนะครับคุณสามารถติ๊ก all ได้หมดแหละครับนะติ๊ก all ได้หมดแหละถ้าคุณต้องการที่จะทดลองนะครับแต่เบื้องต้นเท่านี้นะครับ
next นะครับติดตั้งไปอันนี้เคสนี้ก็ติดตั้งให้ดูว่าเราเพิ่ม .NET 3.5 เข้าไป ASP.NET 4.8 เข้าไปนะครับนะแต่เป้าหมายวัตถุประสงค์สูงสุดคือให้เรารู้ว่าเนี่ยเครื่องนี้ทำหน้าที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับติดตั้งเสร็จมันจะหน้าตายังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับมีการ error นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ error อะไรเคสนี้เป็นกรณีศึกษาที่ดีครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มแอดใหม่เรามาแอดใหม่นะอย่าเพิ่งไปติดตั้งไอ้ .NET 3.5 นะไอ้ขั้นตอนเนี้ยนะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ติ๊กไปถูกแล้วนะเอาใหม่นะพอติ๊กไปนะครับอย่าเพิ่งไปติ๊กอื่นๆนะอย่าเพิ่งติ๊กอื่นๆนะไอ้เจ้าเนี่ยมันคอนฟ lict นะเจ้าเนี่ยมันคอนฟ lict เนี่ยไอ้ 3.5 เนี่ยนะครับ next ไปเลยนะครับเสร็จปุ๊บนะเราเลือก IS compatibility IS 6 compatibility นะครับติดตั้งนะครับพอเมื่อกี้ผมไปติดตั้งไอ้ 3.5 ไอ้เคสนี้เคยเกิดขึ้นในหน้างานเหมือนกันนะครับแล้วปัญหาก็คือว่ามันก็เออร์เลอร์อยู่นี้แหละดังนั้นไอ้พวกนั้นไว้ติดตั้งทีหลังไม่ต้องติดตั้งในขั้นตอนนี้นะครับบางทีมันคอนฟ lict ในตัวมันเองนะครับเห็นไหมฮะอย่างที่พี่ลักษ์บอกนะครับเสร็จเรียบร้อยครับพอเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีประเด็นอันนี้ก็ลืมไปได้เลยนะทักนี้ปิดไปได้เลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับทำไงฮะก็คุณจะเช็คหรือมันรีบูตไม่รู้รอแป๊บนึง Effect Please Contact System Admin หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับเครื่องมือที่พวกเราจะใช้ในการจัดการเช็คเรื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือ Internet Information Service IS Manager เห็นใช่ไหมครับนะไอ้เมื่อกี้ที่มัน error ไอ้ตรงเนี้ยนะ This operation has cancelled deals restrict effect on this computer please contact it อันนี้มันน่าจะเป็น restriction ของ user เข้าใจใช่ไหมผมอาจจะมีการทำ policy restriction อะไรนะ system admin อะไรต่างๆสำหรับ user ปกติเราลองมาพูดดูนะเราลองมาพูดดูผม sign out ออกไปนะครับ sign out ออกไปนะครับพูดให้พวกเราเห็นนะว่ามันมี error ได้อย่างไรใช่ไหมมันก็มี error ได้แต่ error นั้นเราต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจนะพี่รักก็จะเข้า Take Adopt นะครับได้ให้พวกเรารู้ว่าเมื่อกี้มัน user ชื่อณัฐพล .ke ใช่ไหมนะครับมันเข้า system administrator ไม่ได้เพราะว่าอะไรนี่เห็นไหมมันเป็นการถูกบล็อกโดย group policy นะครับ group policy ของ IT นะครับของ IT นะดังนั้นเนี่ยสมมติมันมีปัญหาก็ต้องไปแก้ที่อะไร group policy ต้องไปดู group policy เนี่ยนะgroup policy ที่มันมีผลกับนะครับ user ในฝ่าย IT เพราะว่าณัฐพลอยู่ฝ่าย IT นี่ไงฝ่าย IT เนี่ยนะไม่ใช่ตรงนี้ฝ่าย IT เนี่ย IT drive policy มัน inherit block นี่ไงเนี่ย block control panel เนี่ยนะครับมัน inherit มาเดี๋ยวสมมุติว่าเราบล็อก inherit นะเนี่ย
block inherit ก็เนี่ย block inherit เนี่ยเราสามารถทำนี้ได้นะครับไม่ให้มัน block inherit ก็ทำได้นะครับถ้า block inherit ตรงนี้เลยก็อาจจะไม่สะดวกนะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณอยากจะบล็อกอันนี้อยู่แล้วมีอิทธิพลกับทุกอันแล้ว exception บางอันนะแนะนำว่าคุณก็ลากให้นี่นะไปอยู่นะครับคุณก็ delete ไอ้ตรงนี้ทิ้งเนี่ย delete link ทิ้งไอ้ policy block inherit เนี่ยก็นะอยู่ตรงไหนล่ะเมื่อกี้ block เนี่ยคุณก็ลากไปอย่างนี้แทนลากไปบัญชีลากไปบริหารลากไปบำรุงลากไปจัดซื้อนะครับลากไปคลังสินค้าลากไปขายนะครับลากไปการตลาดเนี่ยจบแล้วแต่พวกนี้มันจะเป็น policy link โดยตรงนอกนั้น inherit เห็นไหมแต่ IT ไม่ต้องมีนะครับมันก็คือจะต้องมีการจัดการ policy นั้นๆให้ unique ลงไปในระดับแทนที่จะ cover ทีเดียวปกคลุมทั้งหมดคุณก็ต้อง assign policy แยกย่อยลงไป OU sub OU ให้มากนะครับแล้วก็ตบด้วยคำสั่ง gp update/force เช่นเดิมนะลักษณะนี้คือฝ่าย IT ก็จะไม่มีไอ้บล็อกเมื่อกี้แล้วฝ่าย IT จะไม่ได้รับนโยบายบล็อกนะครับในส่วนของพวก Control Panel อะไรพวกนี้นะเห็นไหมอันนี้พี่รักก็พรูฟให้เห็นนะว่ามันเข้าไปได้เมื่อกี้นะครับอันนี้เรากลับมาที่ Web Server นะครับ User Admin เข้าได้ปกติเลยเนี่ยเพราะอะไรแอดมินไม่ได้ถูกบล็อกนะมารันคำสั่งนี้บนเว็บเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะใช้หลักการก็คือกลับไปที่ User ณัฐพลแต่เรามาจัดการให้ User ณัฐพลไม่ต้องเจอปัญหาแบบเมื่อสักครู่เรียบร้อยนะครับก็ sign out นะ sign out เพื่อที่จะไป VMware เนี่ยถ้าเป็น Windows Server มันไม่สามารถที่จะให้ติ๊กเมาส์แล้วก็วิ่งลงมาเป็นเหมือนกับ Control Alt Delete นะครับtext adopt ใช่ไหม pon.ke นะครับก็ล็อกอินเข้า User ณัฐพลเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะอะไรอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วเห็นไหมเข้าได้ละนี่แหละแวะเข้ามา troubleshooting เล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ผิดปกติใดๆแต่ user เองมันโดน policy block นะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการบริหารจัดการ Internet Information Service คือ tool ที่ชื่อว่า Internet Information Service Manager นี่แหละคลิกมาได้เลยนะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราทำแล้วก็จะมี tool นะครับอันนี้เป็น Internet Information Service เวอร์ชัน10เห็นไหมเวอร์ชัน10นะครับบน Windows Server 2022 IAS 10นั่นเองนะครับถ้าเราติดตั้งเสร็จนะครับเราสามารถเทส local host ได้เราเทส local host ได้รอสักนิดนึงอันนี้มัน initial อยู่ transfer เป็น Edge อยู่ Microsoft Edge นะครับ get start confirm sync with out การสายนะฮะเราสามารถที่จะ http localhost
พื่อเช็คอันนี้คือเครื่องนี้นะครับทำหน้าที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะเราสามารถใช้ localhost หรือใช้ชื่อของเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ในการที่จะให้ user เนี่ย access นะครับถ้า user เองเนี่ยเป็น user ที่ join domain นะครับเราสามารถ HTTP อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย TA เราใช้ชื่อได้เพราะอะไรระบบนี้มันอยู่ภายใต้ Active Directory อยู่ภายใต้ Domain Controller อยู่ภายใต้กฎ DNS นะครับเราสามารถใช้ชื่อถ้าคนอื่นเรียกก็ต้องเรียกใช้ชื่อเต็มนะครับ HTTP นะครับอย่างนี้ TA อย่างนี้นะครับถ้าอยู่ภายใต้โดเมนเดียวกันใช้ชื่อแบบนี้ได้ไหมฮะใช้ชื่ออย่างนี้ได้เพราะมันจะไปตามด้วย .techadopt.com ได้เลยนะครับซับซ้อนเหลือเกินไม่ซับซ้อนนะพวกเรานะ HTTP Web Server 1 หรือนะครับ .techadopt ภายใต้ชื่อภายใต้ Domain Controller นี้ได้หมดถ้า User ที่วิ่งเข้ามาไม่ได้จอยโดเมนจะต้องพิมพ์เต็มแต่ User ที่จอยโดเมนอยู่แล้วแค่พิมพ์ชื่อมันก็ขึ้นมาละอันนี้คือชื่อผ่าน DNS นะครับหรือเราจะใส่ 127.0.1.1 ไม่ใช่ 127.0.1.0.0.1 ก็localhost เหมือนกันนะครับหรือเราจะใส่ 10.0.1.84 ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าคุณจะเรียกเข้ามาผ่านช่องทางไหนซึ่งมันก็จะมีการไปโซชื่อนะครับทีนี้นี่คือ IIS นะครับล็อกอินเข้ามาใช้ชื่อณัฐพล .ke IIS Web Server นะครับเพื่อให้พวกเรามีพื้นฐานนะครับพี่รักก็จะสอนให้เข้าใจหลักการใช้งานเบื้องต้นนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนที่1นะครับก็คือส่วนของ Web Server เลยก็จะมีแอป tool ต่างๆพวกนี้นะครับจะสังเกตว่าแอปพลิเคชัน pool พวกนี้เราสามารถสร้าง pool ได้ถ้าสมมติเรามี .NET ในหลายเวอร์ชัน pool ต่างๆที่เรารันเนี่ยมันอาจจะใช้ .NET เวอร์ชันแตกต่างกันได้เราก็สามารถตั้งชื่อ pool นะครับแอปพลิเคชัน pool เนี่ยเบื้องต้นนะครับมันจะถูก assign ให้กับเว็บเซิร์ฟเวอร์แต่ละเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้งานนะยกตัวอย่างตรงนี้นะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเราดูที่ Advanced ตรงเนี้ย Advanced Setting จะสังเกตว่าเนี่ย Application Pool App Server จะมีการผูกกับ Application Pool Application Pool 1 Application Pool สามารถรับเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้หลายเว็บนะครับเนี่ยเว็บเซิร์ฟเวอร์ Default นะครับทีนี้เว็บเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้มีอะไรให้เราต้องแก้ไขบ้างหน้าตาตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมือส่วนตรงกลางและส่วนฝั่งขวามือตรงกลางในกรณีที่เราต้องการใช้ฟอร์ตให้เป็น SSL นะครับ Site does not have secure อันนี้มันไม่มี secure SSL ก็เป็นเรื่องที่ Advanced นะครับเราสามารถที่จะมากำหนด by add port ตรงนี้ได้อย่างเงี้ย443ได้เพิ่มได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณมี443คุณก็จะต้องไปจัดการเรื่องนะสตาร์ทได้ไหมฮะมีมันบอกว่า cannot be start maybe มีคนใช้ผมรีมูฟออกก่อนนะมันน่าจะไปทับกับเซอร์วิสอื่นที่มันใช้อยู่พอ443นะครับเนี่ยเบื้องต้นนะครับ by ตรงนี้นะครับก็คือ HTTP เราสามารถที่จะมา assign unassign IP อะไรต่างๆได้นะครับหรือเพิ่มพอร์ตต่างๆให้ระบบได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนจากพอร์ต80ตรงเนี้ยนะเป็นพอร์ตอย่างอื่นก็ได้นะครับนะสมมติเราเอาเป็นพอร์ต
81ตรงเนี้ยเราสร้างเพิ่มเนี่ยมันก็มีพอร์ต81มันก็รับพอร์ต81ได้ลองดูซิถ้าพอร์ต81ก็โคโล81นะครับเห็นไหมฮะโคโล81ก็เป็นการเพิ่มพอร์ตให้กับ Internet Information Service ได้เราสามารถที่จะเพิ่มพอร์ตได้1เว็บไซต์โดย default เว็บไซต์โดย default ก็มีเรื่อง authent นะครับมีเรื่องการจัดการว่าเว็บไซต์นี้รองรับ SSL แต่คุณจะต้องทำการเพิ่ม SSL Certificate เข้ามาก่อนในตรงนี้นะครับลอง by นะครับ443เมื่อกี้ใส่443ปุ๊บมีปัญหาเดี๋ยวผมลองใส่เป็น IP สิมันจะมีผลไหมนะครับ IP 443นะมีผลไหมฮะไม่มีนะแต่ถ้าผม by ตรงนี้เป็น star รู้สึกมันไปทับกับบริการอะไรบางอย่างหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คไม่ทับมันน่าจะอยู่ระหว่างทางนะ84ทับไหมหรือมันจะทำให้เซอร์วิสพังไหมจริงด้วยมันเป็นคอนฟลิกต์อะไรบางอย่างนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้พอร์ต43เนี่ยนะพอร์ต43มันไปทับอะไรบางอย่างนะครับแต่ถ้าเราเป็น IP ทับไหมเดี๋ยวผมลองสตาร์ทสิสตาร์ทได้แต่ถ้านะครับพอ 43เราสามารถใช้ HTTPS จึ๊บ443ได้ไหมนะได้อยู่นะ443 10.84 colon 443ได้ไหมก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่นะอันนี้กลับมาแล้วล่ะนะครับได้อยู่นะ443นี่ยังไม่ใช่ HTTPS ทีเดียวนะถ้าจะว่าไปเพราะว่าเป็นแค่การบายตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับต้องมาคอยบังคับตรงนี้เนี่ย This site does not have secure HTTP contact accept SSL เพราะมันยังไม่มี SSL certificate นะครับซึ่ง SSL server เนี่ยต้อง import เข้ามาจากตรงนี้ก่อนนะครับจะต้องมีการ import SSL เข้ามาซึ่งนั้น advanced นะครับ advanced มากนะครับทีนี้เอาเบสิกไปก่อนนะครับสำหรับคอร์สนี้เอาเบสิกไปก่อนนะครับเราสามารถทำอะไรอีกครับ default document โดย default เนี่ยมันจะใช้นะครับถ้าเราต้องการไม่ต้องการพิมพ์ชื่อ default html เหมือนตรงบ้านนี้ครับเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะเรียงลำดับเนี่ยไฟล์นี้ index.html เนี่ยนะครับซึ่ง location ของเว็บเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับขอเข้ามาตรงนี้นะเว็บเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้อยู่ที่เว็บไซต์ manage browse advanced setting มันอยู่ที่ system drive init web root อยู่ที่ day 4อยู่ที่ day 4 init pub web root เนี่ยครับมันคือไฟล์ is. เนี่ย is start มันคือไฟล์ชื่อ is start นะครับซึ่ง is start ถ้ามาดูตรงนี้มันก็จะมี is start.html เห็นไหมครับเนี่ยนะถ้าเราอยากจะทดลองก็ copy นะครับเพจนะมันจะ copy ใช่ไหมครับแล้วก็ลองเปลี่ยนชื่อเป็น default ชื่ออื่นก็ได้นะ default.htm นะครับ default default นะครับ default default นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็น่าจะนามสกุล .htm นะเราอาจจะมีการ open with notepad นะครับแก้โค้ดนิดหน่อยเนี่ยมันสามารถแก้โค้ดได้นะครับbody นะ hello ลองเซฟสิ
default.htm ได้ไหมฮะมันไม่ให้แก้เหรอOpen with Notepad อันนี้พอคลิกแล้วเนี่ยมันลิงก์ไปที่มันลิงก์ไปที่ Web นะครับมัน ahub ไปที่นะเราทดลองง่ายๆนะให้มันมาที่ web google .com แล้วกันมันจะให้ยอมเซฟไหมเอามาที่เดสก์ท็อปก่อนเอามาแก้กันนะครับอันนี้เป็น ahub นะครับhello world ลองดูสินะ hello world นะผมจะเอา hello world นี่แหละแก้นิดนึงนะ hello world อยู่ไหนเลยเมื่อกี้เว้นวรรคลงมานะครับเซฟนิดนึงลองดูซิ hello world ต้องลงมาโอเคเราก็ copy ไปเนี่ย copy มาเพจเนี่ยปึ๊บนะครับเรามาลองดูนะนี่ครับเห็นไหมฮะ hello world ทำไมมันถึงเปลี่ยนเป็น hello world หรอเพราะว่าไฟล์ชื่อ default เนี่ยมันอยู่อันดับหนึ่งในเนี้ยมันอยู่อันดับหนึ่งเนี่ยฮะบนสุดนะครับเราก็แค่แทรกไฟล์ชื่อ default มันก็จะกลายเป็น hello world นะไปเลยแทนมันก็จะวิ่งมาอ่านไฟล์นี้ก่อนที่จะมาอ่านไฟล์นี้นี่วิธีการนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องของการจัดการเขียนเว็บไซต์แล้วนะอันนี้ผมเองก็เอามาให้ดูว่ามันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมฮะเว็บเซิร์ฟเวอร์มันจัดการอย่างไรกันแน่นะครับยังมีหลายๆส่วนหลายๆอย่างนะครับหลายๆส่วนหลายๆอย่างซึ่งอันนี้ก็เป็นการไกด์ไลน์พวกเรานะครับคนที่ทำเว็บเซิร์ฟเวอร์วิธีการทำเว็บเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยจริงๆเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถสร้างได้หลายเว็บไซต์อะไรเนี่ยไซต์นะครับแอป1อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะผ่านไหนแล้วครับผ่าน www แอป1สมมติเราใช้ผ่านนี้อย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยเราก็อันแอสไซน์ไปนะครับเหมือนกันได้ไหมอันแอสไซน์anotherต้องใช้พอร์ตอื่นนะครับสมมติพอร์ต888อย่างเงี้ยเนี่ยเว็บเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็น888เราเซิร์ฟเวอร์นึงเนี่ยเราสามารถที่จะนะครับ F2 เราสามารถที่จะสร้างนะwww F2 อย่างเงี้ยได้เลยนะ8889นะอย่างเงี้ย8889ได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวเขาดูก่อนเขาเนี่ยตรงนี้ก็8889ก็ถูกแล้วนี่เหตุใดนะถึง error cannot start another website may be used 8889พอร์ตมันชนนะพอร์ตมันชนเราก็เปลี่ยนพอร์ตบางทีมันอาจจะเป็น well no port นะพวกเรานะครับ8,000อย่าไปยึดติดกับพอร์ตนะครับถ้าเซิร์ฟเวอร์เดียวเนี่ยมีหลายพอร์ตนี้ก็อย่าไปยึดติดกับพอร์ต8,000ก็สตาร์ทได้เห็นไหม
นะครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวสามารถที่จะทำหลายๆเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้รันงานแต่ละเซิร์ฟเวอร์อาจจะขึ้นอยู่ว่า .NET เวอร์ชันไหนนะครับเนี่ยคุณสามารถเห็นไหมครับเวลาสร้างปุ๊บมันก็จะขึ้นว่ามีแอป pool 1แอป pool 2ขึ้นให้อัตโนมัติเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับการกระจายเรื่องแอป pool application pool ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเว็บไซต์ด้วยโดย default นะครับหรือเรามาสร้างแล้วก็มันอาจจะรัน .NET เวอร์ชันต่างกันพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับนี่คือเว็บเซิร์ฟเวอร์ IIS Web Server นั่นเองครับทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันมีชื่อนะครับของเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถไป map DNS server ให้เป็นชื่อ www ให้เป็นชื่ออะไรต่างๆได้นะครับแล้วเอามาใส่นะครับแล้วก็เอามาใส่เนี่ยตรงเนี้ยในบายตรงเนี้ยเนี่ยจะสังเกตเนี่ยเขาให้ใส่ host name เนี่ยถ้าซ้ำกันก็ให้ใส่ host name ถ้า host name ต่างกันพอร์ตเดียวกันมันก็ไม่เออร์เลอร์นะครับสำหรับ EP นี้ก็คงจบไว้แค่นี้นะครับเจอกันใน EP ต่อไปก็ทำให้พวกเรามีพื้นฐานเกี่ยวกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ส่วนการลงรายละเอียดลึกนั้นแอดวานซ์นั้นคอร์สนี้ยังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นนะครับก็หวังว่าจะทำให้พวกเราได้ทักษะได้ประสบการณ์ว่าทำเซิร์ฟเวอร์ให้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยควรจะแยกออกมานะควรจะแอสไซน์เรื่องสิทธิการบริหารจัดการเซิร์ฟเวอร์พวกนี้ให้กับคนอื่นได้อย่างไรเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ